ในหัวข้อสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นการเกริ่นนำของเรื่องของสมการเชิงอนุพันธ์นะครับทีนี้คำว่าสมการเชิงอนุพันธ์คืออะไรสมการคือความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในรูปแบบของเครื่องหมายเท่ากับนะครับคำว่าเชิงอนุพันธ์ก็คือเกี่ยวกับอนุพันธ์ดังนั้นสมการเชิงอนุพันธ์ก็คือเป็นสมการที่มีอนุพันธ์อยู่ข้างในสมการนั่นเองนะฮะทีนี้เวลาที่เราได้สมการเชิงอนุพันธ์มาเนี่ยนะครับหลังจากที่เราแก้สมการออกมาแล้วเนี่ยเราพยายามที่จะหาไอ้เจ้าฟังก์ชัน q ก็คือฟังก์ชันที่ถูกดิฟเนี่ยนะครับว่าฟังก์ชันอะไรนะที่ดิฟแล้วเท่ากับ2เท่าของตัวมันเองนะครับลักษณะแบบนี้ดังนั้นพอเราแก้สมการเชิงอนุพันธ์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับคำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยจะออกมานี้อยู่ในรูปของฟังก์ชันนะฮะอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับก็ถ้าเราลองเช็คดูว่าอันนี้มันเป็นคำตอบจริงๆเราก็เลยลองแทนค่าลงไปดูนะครับก็เดี๋ยวเราลองดิฟ q ดูนะครับเขาบอกว่า qt เนี่ยเท่ากับ c คูณอยู่กับ e ยกกำลัง 2t ก็เราก็ลองดิฟดูนะครับตัว c ตรงนี้เป็นค่าคงที่นะครับดังนั้น q prime t ก็จะเท่ากับ c คูณอยู่กับดิฟ e กำลัง 2t ได้ e กำลัง 2t แต่อย่าลืมดิฟไส้ด้วยนะครับดิฟ 2t ได้2นะฮะแต่ทีนี้เราได้ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือเป็น 2q ก็เรามาดูครับว่า 2q คืออะไรซึ่ง2ก็คือ2นะครับ q คือ c คูณอยู่กับ e ยกกำลัง 2t เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าฝั่งซ้ายก็เป็นแบบนี้ฝั่งขวาก็เป็นแบบเดียวกันนะครับดังนั้นเจ้าตัวนี้ก็เลยกลายเป็นคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์ตัวนี้นั่นเองนะฮะทีนี้สมการเชิงอนุพันธ์มันก็จะมีชื่อเฉพาะอยู่เหมือนกันนะครับชื่อเฉพาะอันหนึ่งที่นิยมพูดถึงนะครับก็คือเป็น initial value problem นะครับก็ initial value problem นะครับก็คือสมการเชิงอนุพันธ์ที่จะมาพร้อมกับเงื่อนไขนะครับซึ่งเราจะใช้เงื่อนไขอันนี้ในการคำนวณหาไอ้เจ้าค่า c ออกมานั่นเองนะครับก็อย่างตัวอย่างเมื่อกี้นะครับเรารู้แล้วว่าโอเคคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในรูปของ q เท่ากับ c คูณอยู่กับ e ยกกำลัง 2t ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาให้ค่าเริ่มต้นมานะครับบอกว่าอ๋อ q ที่ศูนย์มีค่าเท่ากับ100เราสามารถใช้ไอ้เจ้าตรงนี้นะครับแก้หาค่า c ออกมาได้นะครับก็ถ้าเราลองแทนค่าลงไปดูนะครับก็คือว่าถ้า t เท่ากับ0เราก็จะได้ q ออกมาเท่ากับ100นะครับส่วนทางด้านขวามือก็จะกลายเป็น c คูณอยู่กับ e ยกกำลัง2คูณ0นะครับหรือก็คือว่า c เท่ากับ100นั่นเองนะครับดังนั้นรูปร่างหน้าตาจริงๆของฟังก์ชัน q นะครับก็เลยกลายเป็น100คูณอยู่กับ e ยกกำลัง 2t นั่นเองนะครับก็เงื่อนไขอันนี้จะทำให้เราสามารถหาค่า c ออกมาได้นะครับก็มาดูตัวอย่างอันแรกนะครับเขาบอกว่าหากลงทุนเป็น P หน่วยด้วยอัตราดอกเบี้ยที่จ่ายออกมานะครับก็คือร้อยละ R นะครับ R อันนี้ถูกเขียนอยู่ในรูปของทศนิยมนะครับก็ลงทุนไปเป็นเวลาทั้งหมด T ปีด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยเนี่ยถูกจ่าย K ครั้งต่อปีนะครับมูลค่าในอนาคตหรือว่า future value นะครับก็สามารถคำนวณได้จากสูตรตามนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยเนี่ยถูกจ่ายออกมาอย่างต่อเนื่องและก็ทบต้นด้วยนะครับ future value เนี่ยจะอยู่ในรูปฟอร์มของลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้เจ้าฟอร์มนี้ก็คือถ้าจ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือว่าใน1ปีเนี่ยมันจ่ายทั้งหมดเป็น infinite ครั้งดังนั้นไอ้เจ้า future value เนี่ยนะครับมันก็เลยฟอร์มตรงนี้มันก็เลยเกิดจากการที่ take limit เข้าไปที่ตัวตรงนี้นั่นเองนะฮะซึ่งลิมิตของไอ้เจ้า p คูณอยู่กับ1บวกกับ r ส่วน k ยกกำลัง kt ตรงนี้เนี่ยนะครับเมื่อ k เข้าใกล้ infinity นะฮะไอ้เจ้าตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ p คูณอยู่กับ e ยกกำลัง rt นั่นเองนะครับทำให้เราได้สูตรนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นfuture value นะครับถ้าเกิดว่าถูกจ่ายดอกเบี้ยออกเป็น k ครั้งใช้สูตรนี้นะครับแต่ถ้าดอกเบี้ยถูกจ่ายอย่างต่อเนื่องจะใช้สูตรนี้นะฮะทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยถูกแบ่งจ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับให้แสดงว่าร้อยละของอัตราการเพิ่มของมูลค่าในอนาคตจะเท่ากับอัตราดอกเบี้ยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาหาสมการเชิงอนุพันธ์กันสร้างสมการเชิงอนุพันธ์จากคำตอบที่เรามีนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถูกจ่ายดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องดังนั้นเราใช้เจ้าตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าดอกเบี้ยถูกจ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับจะได้เป็น bt นะครับจะเท่ากับ p คูณอยู่กับ e ยกกำลัง rt ที
ทีนี้เขาถามหาว่าร้อยละของอัตราการเพิ่มของมูลค่าในอนาคตอันนี้ก็คือเป็นร้อยละของการเปลี่ยนแปลงของไอ้เจ้าตัวฟังก์ชัน b นั่นเองนะครับร้อยละของการเปลี่ยนแปลงก็คือ100คูณอยู่กับ b พรามส่วนด้วย b นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าไอ้เจ้าตัว r ของเราเนี่ยนะฮะมันถูกทำให้อยู่ในรูปของทศนิยมไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้น100ตรงนี้ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเข้ามาคูณนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาหาไอ้เจ้าb พรามส่วน b กันว่า b พรามส่วน b หน้าตาเป็นอัตราดอกเบี้ยจริงๆหรือเปล่านะครับก็หา b พรามออกมานะฮะซึ่ง b พรามเนี่ยก็ diff ฟังก์ชัน b นะครับก็ p ตรงนี้เป็นค่าคงที่นะครับ diff e กำลัง rt ก็ได้ e กำลัง rt แล้วก็อย่าลืม diff ไส้ด้วยนะครับไส้ diff rt เทียบ t นะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น r หารด้วยตัว b ซึ่งก็คือ p คูณอยู่กับ e ยกกำลัง rt นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า p e rt ตรงนี้ตัดกันนะครับเราก็จะเหลือแค่ r นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าโอเคร้อยละของอัตราการเพิ่มของมูลค่าในอนาคตนะครับจะเท่ากับอัตราดอกเบี้ยจริงๆนะครับตัวอย่างถัดมานะครับจงหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ dy by dx เท่ากับ 2x ส่วนด้วย y ยกกำลัง2นะครับก็สิ่งที่เราต้องการหาก็คือว่าไอ้เจ้าสมการตัวนี้นะครับ y ของเราเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะก็วิธีการแก้นะครับก็คือพยายามกองตัว y ไว้ฝั่งเดียวกันแล้วก็กองตัว x ไว้ฝั่งเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจากสมการเชิงอนุพันธ์อันนี้นะครับผมก็ทำการคูณไขว้ไปเลยนะครับก็จะได้เป็น y กำลัง2 dy เท่ากับ 2x dx นะครับตอนนี้ไอ้เจ้าสมการอันนี้มันติด dy กับ dx อยู่ไอ้เจ้าตัว d ตรงนี้หมายถึงการดิฟผมอยากเอาตัวดิฟออกไปก็ต้องใส่อินทิเกรตเข้าไปนะฮะดังนั้นผมก็ใส่ถั่วงอกเข้าไปทั้งสองข้างนะครับดังนั้นผมก็ทำการอินทิเกรตทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับอินทิเกรต y กำลัง2 dy ได้กลายเป็น y ยกกำลัง3ส่วน3แล้วก็บวกกับ c 1ต่อมาทางด้านขวานะครับอินทิเกรต 2x ก็จะได้กลายเป็น x ยกกำลัง2แล้วก็บวกกับ c 2นะครับย้ายข้างจัดรูปให้เรียบร้อยนะครับก็จะได้เป็น y กำลัง3ส่วน3เท่ากับ x กำลัง2บวกกับ c 2ลบ c 1นะครับแล้วก็เอา3เข้าไปคูณนะครับก็จะได้เป็น y กำลัง3เท่ากับ 3x กำลัง2บวกกับ3คูณอยู่กับ c 2ลบ c 1นะฮะแล้วก็ผมก็ถอดรากออกมานะครับรากที่3ก็ y เดียวจะเท่ากับ 3x กำลัง2บวกกับ3ของ c 2ลบ c 1นะครับยกกำลังเศษ1ส่วน3ทีนี้เพื่อให้ดูง่ายขึ้นนะครับเนื่องจากว่า c 2ก็เป็นค่าคงที่ตัวหนึ่ง c 1ก็เป็นค่าคงที่ตัวหนึ่งซึ่งยังไม่รู้ครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับดังนั้นc 2ลบ c 1ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรแต่รู้ว่ามันเป็นค่าคงที่แน่ๆนะฮะดังนั้นเอาไปคูณ3ก้อนนี้ก็คือค่าคงที่ทั้งหมดนั่นเองนะฮะดังนั้นเพื่อความง่ายนะครับแล้วก็กระทัดรัดผมก็เลยแทนไอ้เจ้าก้อนตรงนี้นะครับที่มันเป็นค่าคงที่ด้วยตัว c ตัวเดียวไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ว่าโอเค y จะเท่ากับ 3x กำลัง2บวก c แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน3นะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบ